คนไปเที่ยวตกตัดหมอกกันนะตามมาเลยเย้เราเดินทางออกจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้มุ่งหน้าไปสภ.แม่ริมนะคะจากนั้นขับไปเรื่อยๆค่ะจนถึงแยกแม่ริมเสมิงใต้ค่ะให้เลี้ยวซ้ายตรงไปเรื่อยๆค่ะจะเจอป้ายทางไปน้ำตกตาดหมอกอยู่ทางขวามือก่อนถึงปั๊มน้ำมันพีทีนะคะจากนั้นเราก็ขับไปอีกประมาณ9กิโลเมตรค่ะจะเจอน้ำตกตาดหมอกอยู่ทางซ้ายมือค่ะค่ะตอนนี้เราก็มาถึงน้ำตกแล้วนะคะพอมาถึงปุ๊บเราก็มาที่จุดขายตั๋วก็ราคาบัตรก็จะมีตามนี้ค่ะตอนนี้เราก็ซื้อบัตรเข้าชมแล้วนะคะราคาผู้ใหญ่นะคะจะอยู่ที่20 บาทแล้วก็เด็ก10 บาทค่ะแล้วเราก็ไปชมน้ำตกนี่นะคะก่อนเข้าไปนะคะเราต้องมาดูป้ายข้อห้ามกันนะคะว่าเราควรทำอะไรบ้างนะคะอย่างแรกเลยนะคะสถานที่นี้นะคะต้องห้ามเอาแอลกอฮอล์เข้ามาในสถานที่นะคะแล้วก็ต้องนำขยะออกไปทุกครั้งนะคะแล้วก็ก่อนกลับเวลากลับนะคะต้องกลับก่อน17 นาฬิกานะคะแล้วก็ทางเข้าไปน้ำตกนะคะก็จะประมาณ200 เมตรนี่กำลังเดินไปที่น้ำตกครับได้ยินเสียงน้ำตกกันหรือเปล่าดูนะน้ำตกเพื่อนเดินไปกันแล้วน้ำตกตาดหมอกที่นี่นะคะเขาตั้งอยู่ในเขตอุทยานของอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพอุทยานแห่งชาติดอยปุยนะคะก็ที่นี่จะเป็นกึ่งแบบป่าเบญจพรรณที่มีธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์มากๆสังเกตดูมันจะป่าดิบชื้นทุกคนจะได้ยินเสียงน้ำตกนะคะแล้วเราก็กำลังจะเดินเข้าไปที่น้ำตกกันตรงโขดหินตรงนี้นะคะเนี่ยตรงเนี้ยมันเปรียบเสมือนกับเป็นแลนด์มาร์คของที่นี่เลยเพราะว่าใครมาที่นี่เขาก็จะถ่ายรูปกันที่โขดหินตรงนี้ประจำนี้เราอยู่ข้างล่างน้ำตกตาดหมอกนะครับซึ่งถ้าเดินไปอีก39ก็จะเจอน้ำตกใหญ่ขนาด20 เมตรนะครับสูง20 เมตรและน้ำตกแบบสวยมากนะครับแต่เดี๋ยวนี้ฝนตกมันเป็นอะไรที่อันตรายมากครับผมจะเดินไปประมาณ39นะครับแล้วก็จะเห็นน้ำตกตาดหมอกนะครับที่เรามากันในวันนี้นี่ครับน้ำตกสวยไหมครับนี่แหละน้ำตกตาดหมอกครับไม่ค่อยมีใครมานี่นะคะเราอยากให้ทุกคนนะคะเขียนน้ำตกที่จะพ้นลงมาจากก้อนหินข้างบนนะแล้วก็ดูดิมีเสียงจากธรรมชาติด้วยมหัศจรรย์ใช่ไหมไม่ใช่เรื่องง่ายนะที่เราจะได้มาแบบอย่างเงี้ยในมาเที่ยวที่แบบมีป่ามีสมบูรณ์ขนาดนี้สำหรับเส้นทางเดินตรงนี้นะคะจะเป็นเส้นทางที่อุทยานได้เปิดให้นักท่องเที่ยวนะคะขึ้นมาดูธรรมชาติได้
ฉันก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะลองมาสัมผัสที่น้ำตกตาดหมอกค่ะเพราะว่าที่นะคะได้ทั้งเสียงธรรมชาติเสียงนกเสียงลำธารเสียงน้ำตกนะคะแล้วก็บรรยากาศดีมากเลยค่ะสำหรับครอบครัวนะคะก็มาเที่ยวได้ค่ะพาลูกค่ะ ที่น้ำตกตาดหมอกที่นี่นะคะเขาจะเป็นน้ำตกที่เป็นเล็กๆขนาดกลางไม่เล็กไม่ใหญ่อยู่ที่กลางอุทยานค่ะแล้วก็ที่เนี่ยมีป่าที่ธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ใช่ไหมคะแล้วเขาก็จะอยู่ท่ามกลางหุบเขาที่สูงสลับซับซ้อนกันหุบเขาที่สำคัญได้แก่ก็จะมีดอยสุเทพดอยอะไรอีกนะ ดอยปุยค่ะ ดอยปุยแล้วก็ดอยอะไรนะดอยบวกหาดนะคะก็เนี่ยถ้าใครสนใจอยากมาพักผ่อนหาบรรยากาศเงียบๆมาสูดบรรยากาศบริสุทธิ์หนีจากพวกในเมืองใช่ไหมคะสะอาดแล้วก็ไม่มีขยะด้วยค่ะใช่ปลอดสารพิษ ติดมากค่ะ ที่นี่ร่มรื่น ใช่ที่เนี่ยธรรมชาติสุดๆกึ่งป่าดิบชื้นนิดนึงทุกคนก็ต้องแต่งกายให้กับเหมาะสมกับสถานที่ด้วยนะคะแต่งกายให้รัดกุมเนาะเพราะอาจจะมีมดมีแมลงอะไรอย่างนี้กัดเราได้ถ้าใครมาเที่ยวก็มาเที่ยวได้นะคะ เราแนะนำจริงๆมันสวยมากแล้วก็สงบมากๆด้วยใช่ไหมคะเมย์ ใช่ค่ะนี่ได้ยินเสียงแมลงไหมคะแบบธรรมชาติมากเลย ก็มาเที่ยวกันได้ไปแล้ว I woke up pissed off today, and lately everyone feels fake. Somewhere I lost a piece of me, smoking cigarettes on balconies. But I can't do this alone. Sometimes I just need a light. If I call you on the phone, need you on the other side. So when your tears roll down your pillow like a river, I'll be there for you. I'll be there for you. When you're screaming but they only hear you whisper, I'll be loud for you. But you gotta be there for me too. But you gotta be there for me too.